imagination เนี่ยถือว่าเป็นความมั่งคั่งอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีแล้วเรามีมาตั้งแต่เด็กๆเลยพอเราไปชิฟโฟกัสแค่ว่า abundance เท่ากับเงินเท่ากับทองมันเลยทำให้เรากลายเป็นว่าอยู่ใน mindset ของความขาดแคลนแทนความไม่มีหรือกรอบความคิดอะไรแบบเนี้ยความจริงคนที่รวยหรือว่ามีเยอะก็มีกรอบความคิดแบบนี้ได้เหมือนกันคือ abundance คือความสามารถของเราจะส่งต่อความรักความสุขการขอบคุณพลังกายพลังใจมันคือการ expansion ในเมื่อพวกเราคือพลังงานพวกเราคือ spiritual being พวกเรามีความมั่งคั่งภายในจิตใจนะอยู่ในตัวเองอยู่แล้วโลกมายาเขาทำให้เราติดกับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bobby Percy Podcast ค่ะและนี่คือ Podcast ที่เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะถ้าวันนี้เราบอกคุณว่าคนที่ขาดหรือรู้สึกขาดมากที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่มีเงินน้อยที่สุดแต่ว่าความอุดมสมบูรณ์หรือว่า abundance ก็อาจจะไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณมีแต่อาจจะวัดจากวิธีที่คุณมองโลกใบนี้ต่างหากวันนี้นะคะเราตั้งใจทำ EP นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ของเดือนสิงหาคมเป็นการต้อนรับพลังงานแบบ Infinite ของเดือนนี้นั่นเองค่ะและถ้าวันนี้นะคะคุณได้ดูคลิปนี้ก่อนเดือนสิงหาคมนั่นหมายความว่าคุณได้ Subscription นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกในช่องพวกเราเรียบร้อยแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษในการดูวิดีโอในทุกๆ EP ก่อนใครด้วยค่ะต้องขอบคุณทุกคนด้วยและถ้าใครที่ไม่ได้ Subscription ก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าลืมกด Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยฝากกดติดตามค่ะพวกเราจะมีเนื้อหาดีๆมาให้ทุกคนนะคะในทุกๆสัปดาห์เช่นเคยค่ะเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมค่ะเราก็เลยอยากที่จะทำทุกๆ EP เนี่ยให้เป็นเรื่องราวเอาเริ่มต้นที่ EP นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความ Infinite นะหรือว่า Infinity ที่มีความแบบโยงกับเลข8ใช่ไหมอันนี้คือเป็นเดือน8ละกันแล้ววันนี้เราก็เลยเปิดมาด้วยเรื่องของ abundance ใช่ไหมคะแนนคำว่า abundance เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็มักจะติดกับอีกแล้วคนที่มาพัฒนาตนเองหรือว่าสนใจในสายจิตวิญญาณเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีคนเนี่ยมาใช้คำเนี้ยในทางที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องมากนักวันเนี้ยเลยอยากจะมาคุยว่าคำว่า abundance หรือว่าความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันหมายถึงแค่เงินเท่านั้นหรือเปล่าคืออันเนี้ยคนเข้าใจผิดอีกแล้วเห็นไหมแล้วจริงๆเราไม่ได้ผิดโดยที่เราเข้าใจผิดเพราะว่าเราถูกโปรแกรมมาแล้วการโปรแกรมเราจะเข้าใจคำแรกเลยว่าเงินคือความสำเร็จใช่แล้วความสำเร็จพอคุณมีเงินปุ๊บคุณจะมีความมั่งคั่งแล้วพอคุณมีความมั่งคั่งคุณถึงจะมีความสุขมันเป็นเหมือนสมการอันนึงแนนเห็นไหมคือเราโตขึ้นมาแล้วพอมาใส่จิตวิญญาณอย่างที่เราเคยบอกคือมันเลยมีคนที่เอาเรื่องเนี้ยไม่ใช่มาหากินนะคล้ายๆมาหลอกลวงให้เราติดกับเลยว่าถ้าคุณอยากจะ abundance แล้วพอ abundance ภาพที่ฉันเห็นนะก็คือนี่เลยค่ะเหมือนทองตกลงมาเลยใช่ไหมเงินแบบกองโตฉันเลยอยากจะมีชีวิตแบบนี้พูดตรงๆแสดงว่าคุณแค่อยากรวยใช่เหมือนเราโฟกัสแค่ว่าการ abundance ก็คือการรวยการมั่งคั่งการมีเงินนั่นแหละแค่นั้นเองแต่จริงๆ abundance มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังมีอยู่คุณค่าของเราเองหรือสิ่งที่เรากำลังมีทุกวันเรามีอันนึงเหมือนกันค่ะลมหายใจถ้าเรายังไม่ตุยจากกันใช่ถูกต้องเรามีอันนี้แน่นอนคือลมหายใจแล้วถ้าเป็นบาชาจะบอกว่ามันคือ ability to do what you need to do when you need to do ก็คือเรามีความสามารถที่จะทำอะไรเวลาไหนหรือว่าทำแบบไหนที่เราอยากจะทำเราสามารถทำได้นั่นคือ abundance แล้วนั่นคือ abundance แล้วนี่คือความมั่งคั่งตอนนี้อยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนได้ไหมเหมือนแบบมั่งคั่งปุ๊บมันคือภาพเงินทองกองโตอยู่ตรงข้างหน้ามันกลายเป็นว่าเราชิปความคิดไงแนนจากคนที่มั่งคั่งจากการที่เราเกิดมามีลมหายใจมีความสามารถมีคุณค่าในตัวเองนะคุณมีเวลานอนคุณตอนนี้เราเดินได้เข้าใจปะเราสามารถหยิบอาหารกินเองได้เราอยากทำอะไรแล้วเราได้ทำสิ่งนั้นใช่คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนิดนึงว่าสมมติเหมือนวันนี้เราอยากจะกินอะไรที่ฉันบอกแนนว่าถ้าฉันอยากจะกินผัดกะเพราแล้วฉันสามารถกด Grab สั่งแล้ว Grab มาส่งสมมตินะวันนี้ฝนตกหรือว่าวันนี้ไม่มีรถ
ฉันก็ทำได้หรือวันนี้ฉันอยากจะออกไปไหนสมมติเอารถติดฉันมีมอไซค์เข้าใจป่ะฉันก็นั่งมอไซค์วินเลยค่ะคืออยากกินอะไรก็ได้กินน่ะคือสิ่งเนี้ยมันคือ abundance แล้วนะแล้วการที่คนมีคนที่รักอยู่ใกล้ๆคุณมีเพื่อนคุณมีครอบครัวคุณมีรอยยิ้มเข้าใจไหมคุณมีอะไรอีกอันนึงคะที่เรามีเหมือนกันจินตนาการimagination เนี่ยถือว่าเป็นความมั่งคั่งอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีแล้วเรามีมาตั้งแต่เด็กๆเลยพอเราไปชิฟโฟกัสแค่ว่า abundance เท่ากับเงินเท่ากับทองเท่ากับการที่คุณต้องนั่ง business class เท่ากับการที่คุณต้องแบบกินอาหาร5 ดาวมิชลินสตาร์หรือว่าคุณต้องมีแบรนด์เนมเท่านั้นอันเนี้ยมันเลยทำให้เราเธอกลายเป็นว่าอยู่ใน mindset ของความขาดแคลนแทนหรือที่เรียกว่า scarcity mindset ใช่หรือว่า poor mindset คือถ้าพูดกันแบบนี้เราก็จะแบบคุณก็จะมาตีค่าเราอีกว่าทำไมล่ะคนนี้ดู mindset ดีกว่าใครหรือว่าถูกกว่าใครไหมมันไม่ใช่พอคุณคิดแบบนี้ปุ๊บจักรวาลเข้าใจทันทีอย่างที่บอกคือจักรวาลจะให้ในสิ่งที่เราเป็นที่เราพูดไปนะคะในข้อที่หายไปของกฎแรงดึงดูดว่า being ของคุณน่ะเป็นแบบไหนเราจะได้แบบนั้นหรือกฎกระจกที่เราพูดถึงกฎจักรวาลไปคุณมัวแต่คิดถึงเงินถึงทองถึงเงินถึงทองแสดงว่าตอนนี้คุณยังไม่มีแล้วมันกลายเป็นว่าอะไรพอคุณคิดแบบนี้ปุ๊บเงินทองมันก็ไม่เข้ามาหาคุณถูกต้องเหมือนเราไปโฟกัสที่ความขาดแคลนไงซึ่งไอ้กรอบความคิดเรื่องของความขาดแคลนอันเนี้ยมันคือสภาวะจิตใจของคนที่เขากำลังหมกมุ่นว่าเขาไม่มีอะไรใช่เขามีอะไรไม่พออยู่คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองทรัพยากรโอกาสหรือว่าเวลาหรือความรักหรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยมันคือกรอบความคิดหรือว่า mindset ของคนที่เขารู้สึกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีแล้วพอคุณคิดแบบเนี้ยพอเราเป็นสายพลังงานเราจะรู้ว่าพลังงานมันจะใหญ่ขึ้นพอเราไปบอกว่าทำไมฉันไม่มีคนรักที่ดีเลยล่ะเข้าใจไหมทำไมฉันมองไปเมื่อไหร่ฉันจะมีอันนี้กับเขาบ้างพอคุณคิดแบบเนี้ยไอ้ความไม่มีมันจะใหญ่ขึ้นมันจะกลายเป็นไม่มีมากขึ้นเธอเข้าใจไหมมันก็จะดึงดูดคนที่มี mindset แบบเดียวกันกับคุณมาใช่คือจะบอกว่าความไม่มีหรือกรอบความคิดอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้มีในเฉพาะคนที่เขาอาจจะมีเงินน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีความจริงคนที่รวยหรือว่ามีเยอะก็มีกรอบความคิดแบบนี้ได้เหมือนกันมันไม่ใช่แบบว่าพอคุณมีเงินสมมตินะบางคนบอกว่ามี1 ล้านแล้วฉันจะมีความสุขไม่จริงค่ะพอคุณมี1 ล้านแล้วถ้าคุณคิดแบบเนี้ยเดี๋ยวคุณจะบอกว่าอุ๊ย5 ล้านถ้าคุณมองไปรอบๆตัวคุณยังไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีนะคุณจะใช้เงินในการซื้อความสุขของคุณมาเติมเต็มใช่ถูกต้องแล้วคือมันเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอไงมันจะมีบางคนที่ซื้อบ้านกี่หลังไม่รู้ต่อกี่หลังซื้อรถแล้วรถเล่านาฬิกากระเป๋าคือเติมมาถมแล้วสักพักเขาก็จะกลับไปรู้สึกแบบเดิมว่ามันไม่พอมันต้องมีอีกแต่ความจริงสิ่งที่มันไม่เต็มมันไม่ใช่เงินในบัญชีของเขาแต่มันคือความรู้สึกที่เป็นตัวตนหรือ identity ของเขาถูกต้องแล้วอันเนี้ยเห็นไหมพอพูดอย่างนี้มันจะเริ่มค่อนข้างจะลึกแล้วว่าจริงๆแล้วว่าถ้าเราแค่มีความสุขข้างในคือ abundance คือความสามารถของเราที่เหมือนว่าเราจะส่งต่อความรักความสุขการขอบคุณพลังกายพลังใจมันคือการ expansion ในเมื่อพวกเราคือพลังงานพวกเราคือ spiritual being พวกเรามีความมั่งคั่งภายในจิตใจนะอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแต่โลกมายาเขาทำให้เราติดกับเธอไม่เห็นหรอเอางี้ดีกว่าขนาดวัดระดับกันในตอนเนี้ยใครรวยที่สุดในโลกเธอเห็นไหมจัดอันดับใครรวยที่สุดในโลกบ้านใครใหญ่ที่สุดใช่หรือว่าลูกบ้านไหนประสบความสำเร็จมากที่สุดเอาจริงๆนะง่ายๆนะในชีวิตประจำวันเราทั่วๆไปเลยนะโซเชียลมีเดียน่ะตัวดีเลยนะตัวดีคือเข้าไปดูแล้วก็เกิดความรู้สึกที่ว่าทำไมชีวิตเขาดีกว่าเราทำไมเขาถึงมีชีวิตที่ดีได้ไปที่นู่นได้ไปเที่ยวที่นี่พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่ได้แบบนั้นไงแต่เหรียญมี2 ด้านคุณสามารถใช้ภาพที่คุณเห็นวิดีโอที่คุณดูเป็น motivation ได้ไหมเป็นแรงผลักดันให้คุณไป work ใน inner work หรือเปลี่ยนแนวคิดหรือไปทำอะไรแบบเขาได้ไหมส่วนใหญ่เวลาเราดูคนที่เขาประสบความสำเร็จมันเป็นปกติอยู่แล้วที่มันจะมีทริกเกอร์ในใจแบบว่าทำไมชีวิตเขาดูดีจังแต่คุณลองดูนะคนที่ชีวิตดีในโซเชียลมีเดียมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเท่ากับว่าเขามีชีวิตที่ดีในชีวิตจริงด้วยถูกต้องคุณต้องวิเคราะห์ตอนนี้เวลาเราดูโซเชียลมีเดียเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าคนที่บางทีที่เขาโชว์มากๆมันมีหลายแบบนะ1มันอาจจะเป็นหน้าที่ของเขาคืออินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นอาชีพของเขาอยู่ในตอนนี้
อันที่สองคือหรือว่าอย่างที่แนนพูดไปหรือว่าเขาขาดอะไรข้างในอยู่หรือเปล่าเขาเลยจะต้องโชว์อะไรแบบเนี้ยให้เป็นที่ยอมรับดูที่จำนวนการกดชอบกดไลค์เท่านั้นเลยนะวัดเลยนะว่าโพสต์นี้ฉันโพสต์แล้วอ่ะคนไลค์ฉันอุ๊ยทำไมอันนี้มันน้อยกว่าอันเนี้ยถ้าคุณกำลังเป็นหนึ่งในนั้นอยู่นะอาจจะต้องลองกลับมาดูที่ตัวเองสิว่าแล้วถ้าชีวิตของฉันน่ะไม่มีโซเชียลมีเดียชีวิตของคุณน่ะจะมีด้านไหนที่มีความสุขหรือเปล่าอันเนี้ยมันเป็นกระจกสะท้อนได้เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราเห็นชีวิตคนอื่นอุ๊ยทำไมเขาได้ดีจังเราก็อาจจะต้องทำยังไงคะมานั่งวิเคราะห์แล้วไงอย่างที่บอกว่าจักรวาลให้สิ่งที่คุณเป็นจริงๆถ้าสิ่งที่เขาโพสต์มันคือสิ่งที่เขาเป็นจริงๆอะแสดงว่าเราก็อาจจะต้องทำไมคะอาจจะต้องเริ่มดูซิว่านิสัยของเขาการพูดจาของเขาเขาทำตัวยังไงอยู่ทำไมเขาถึงดึงดูดโชคลาภหรือทำไมเขาถึงพาตัวเองไปอยู่จุดนั้นทุกอย่างอะอย่างที่บอกมันคือโลกมายาทุกอย่างนะฉันจะบอกเลยว่ามันมีคนหนึ่งที่เขาพูดแล้วฉันชอบคำพูดเขามากเขาบอกว่าโลกใบเนี้ยทุกอย่างอะคือ meaningless คือจริงๆอะทุกอย่างไม่มีความหมายอะไรเลยบนโลกใบเนี้ยอย่างที่บอกอะก่อนที่จะมาเรียกว่าเสื้อเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรียกเสื้ออะไรไม่อะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้าเนี้ยไม่มีใครมาบอกเลยว่าสีฟ้าสีขาวอะไรยังไงทุกอย่างคือ meaningless ไม่มีอะไรที่มีความหมายแต่ถ้าคุณให้ความหมายกับมันจะกลายเป็นคำว่า meaningful อย่างที่บอกเหมือนกันค่ะถ้าสมมุติว่าคุณเข้าใจคำว่า abundance มันคือเงินมันคือความร่ำรวยแล้วสิ่งเนี้ยมันเลยทำให้คุณน่ะไม่ได้รู้จักคำว่า abundance จริงๆด้วยนะคือหมายถึงว่าพอคุณคิดว่ามันคือเงินน่ะคุณบล็อกแล้วเข้าใจไหมเหมือนว่า mindset ของฉันอยู่ในกรอบอันนี้แล้วเรียบร้อยต่อจากเนี้ยไปมันทำให้คุณทำไมรู้ไหมมองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตไปเธอจริงเพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัสถึงแค่ต้องเป็นจำนวนเงินเท่านั้นต้องเป็นความร่ำรวยเท่านั้นไงแต่ความจริงแล้วอะบางทีนะเวลาที่คุณมีใช่ค่ะโอกาสที่ได้เข้ามาพวกเนี้ยมันคือ abundance ทั้งหมดรู้ไหมว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยอะอันเนี้ยเป็น lesson และเป็นบทเรียนอันหนึ่งที่จะสอนพวกเราทุกคนเลยว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยอะเราไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะขอแค่สุขภาพดีก็พอแล้วจริงสักครั้งในชีวิตคุณต้องมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นคุณต้องเคยป่วยกันบ้างใช่แล้วมันจะมีวันที่มันป่วยแบบเจ็บป่วยจริงๆนะแบบไม่สบายแบบคิดว่ากูจะไม่รอดสมมติ ความรู้สึกเหมือนแบบว่าจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่หรือวันที่มันนอนแบบว่าโอ้ซัฟเฟอร์มากๆเลยอะเธอหรือว่าแบบเราไม่มีแรงจะไปทำอะไรลุกไปทำอะไรที่ไหนแล้วเธอเคยเห็นไหมบางคนน่ะชีวิตอะคิดได้หมายถึงว่าคิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะถ้าฉันมีโอกาสที่จะกลับมาสุขภาพแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งอะฉันจะทำอะไรบ้างเหมือนว่าตอนที่เราไม่สบายอะอันเนี้ยมันจะเป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งที่สอนเราเลยว่าจริงๆแล้วความมั่งคั่งอะอย่างที่บอกค่ะคือ ability to do what you need to do when you need to do วันที่คุณนอนอยู่บนเตียงอะคุณจะกินข้าวก็ไม่อร่อยแล้วปะออกไปไหนก็ไม่ได้ฉันจะไปเจอเพื่อนฉันก็ไม่ได้ไปดูหนังก็ไม่ได้จะไปทำอะไรคือไม่ได้เลยอะแล้วเงินทองที่คุณมีอยู่แบรนด์เนมที่คุณมีถามว่าวันนั้นน่ะคุณจะยังอยากได้เหรอแล้วนั่นมันคือความมั่งคั่งของคุณจริงๆเหรอในวันที่คุณเจ็บป่วยอะฉันในวันที่ฉันเจ็บป่วยฉันรู้เลยอะว่าไม่มีอะไรที่มาทดแทนสุขภาพของฉันได้แล้วก็มีแบบพระในวัดเซาหลินนะคะท่านน่ะพูดเลยว่าตอนแรกอะเรามีปัญหา108เรื่องนะมีแบบ108เรื่องแต่วันที่เราเจ็บป่วยอะปัญหาของเราจะเหลือแค่เรื่องเดียวก็คือสุขภาพถูกต้องเฮ้ยอันนี้ดีอะคือพระท่านเนี้ยท่านพูดเลยว่ารู้เปล่าว่าคนอยากได้โน่นอยากได้นี่อะแต่ในวันที่คุณเจ็บป่วยอะอีปัญหาอีก99%ของคุณน่ะมันจะหายไปเลยอะไม่มีความหมายแล้วไม่มีความหมายเลยเรื่องคนโน้นคนนี้ที่พูดถึงฉันไม่ดีเข้าใจป่ะหรือว่าโอ๊ยทำไมคนนั้นคิดฉันจะไม่สนใจอะไรจากนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่เอาอะไรเลยบนโลกใบเนี้ยขอแค่สุขภาพอะเธอดังนั้นน่ะถ้าวันนี้คุณน่ะมี abundance เข้าใจป่ะและสุขภาพที่สมบูรณ์อยู่อะคุณก็อาจจะต้องขอบคุณในเรื่องนี้ค่ะใช่คำว่าขอบคุณเนี่ยพอพูดถึงเรื่องความขอบคุณหรือว่าการ gratitude เนี่ยอันนี้ก็เป็นเหมือนหลักในการทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่ว่าเป็นการshiftโฟกัสไงคือจากการที่เราอะไปแบบเหมือนโฟกัสว่าเราขาดอะไรอะก็คือให้เราเหมือนshiftโฟกัสว่าเราขอบคุณว่าเรามีอะไรใช่คือให้มาขอบคุณว่าณวันเนี้ยฉันมีมากกว่าที่จะไม่มีไม่งั้นเราจะไปโฟกัสแต่ว่าทำไมฉันไม่มีอย่างนั้นทำไมฉันไม่มีอย่างนี้ทำไมฉันขาดแคลนอันนั้นฉันขาดแคลนอันนี้แต่วันนี้ขอแค่คุณมาโฟกัสหรือมา gratitude ว่า
ขอบคุณที่วันนี้เรามีสุขภาพที่ดีขอบคุณที่วันนี้เรามีเวลาที่เราอยากจะทำอะไรหรือว่าขอบคุณที่วันนี้เราได้ทานอาหารอร่อยๆพวกเนี้ยมันก็ล้อไปกับพวก neuroscience นะว่าคือต้องเปลี่ยนการโฟกัสของสมองแล้วอย่างที่บอกไงพอแนนพูดแบบเนี้ยใช่เลยจริงๆแล้วพวกเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง abundance พวกเรามีปัญหาเรื่อง mindset คือตอนนี้สิ่งที่เราต้องแก้กันน่ะมันคือเราต้องแก้ mindset และ attitude ของเราสมมุติสถานการณ์นี้ของคุณในตอนนี้สมมุติคุณเกิดมาจนอยู่สมมุตินะครอบครัวที่คุณมีเพื่อนที่มีอยู่โอกาสที่คุณมีตอนนี้มันไม่มีหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่อะเรื่องเนี้ยคุณมองได้ไหมว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นแค่ตอนนี้แหละแต่ฉันสามารถเปลี่ยนมันได้ฉันมีความสามารถที่จะเปลี่ยนและที่จะออกจากสถานการณ์นี้ได้เหมือน EP ที่เราเคยพูดถึงทุกปัญหามีทางออก The Exit เลยคือทุกสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่อ่ะมันไม่ได้แปลว่านั่นคือชีวิตของคุณเธอเห็นไหมบางคนจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ฉันอ่ะขออนุญาตซวยจังเลย ชีวิตฉันซวยมากคือ1 วันเนี่ยที่มันไม่ได้แบบเป็นตามที่คุณคิดอะคุณเอาไปตัดสินแล้วค่ะถูกต้องทั้งชีวิตของคุณแล้วมันทำให้ที่สิ่งที่แนนพูดอะว่าขอบคุณสิ่งที่มีสิ่งเล็กๆน้อยๆอะเรามองข้ามไปเลยเพราะอะไรบางทีเราไปเจอสถานการณ์ไม่ดีแค่1 อันสมมติเราไปต่อคิวซื้อกาแฟอยู่แล้วมีคนมาตัดคิวนะสมมติออกไปปุ๊บเอาเจอฝนตกต่อโมโหกลายเป็นว่าเราลืมไปเลยว่าสิ่งที่เรามีอยู่เฮ้ยเราอาจจะมีพ่อแม่รอเราอยู่ที่บ้านมีคนรักรออยู่กินข้าวกับเราอยู่นะวันนี้เราก็มีเงินได้ซื้อกาแฟนะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบเนี้ยเธอมันทำให้เราลืมไปเลยเห็นไหมเพราะว่าเราอะมัวแต่ไปโฟกัสถึงเงินถึงความร่ำรวยแล้วก็ลืมขอบคุณทั้งที่จริงๆแล้วว่าการขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่เล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยที่คุณคิดว่าจะขอบคุณไปทำไมชีวิตฉันไม่เห็นจะดีเลยเคยเห็นไหมมันจะมี attitude อะไรแบบนี้นะในคนที่รู้สึกว่ามันกำลังขาดแคลนอยู่อะแล้วเราเลยคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันรวยอะที่ฉันมีเงินเท่านี้ในบัญชีอะฉันถึงจะมีความสุขคือคุณกำลังเอาความสุขของคุณเนี่ยไปยึดติดอยู่ที่เงินแล้วพอคุณเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่มันกลับมาคืออะไรรู้ป่ะคุณก็จะดึงดูดในสิ่งที่คุณคิดคุณอยากได้เงินมากๆคุณก็จะดึงดูดงานที่เขาแบบจะมาเอาแรงงานจากคุณไปแลกเงินเหมือนกันใช่คุณอยากได้แฟนหรือสามีรวยๆภรรยารวยๆเพื่อคุณจะได้ทำงานสบายๆแต่อย่าลืมว่าเขาก็กำลังมองหาคนที่มาทำอะไรบางอย่างเพื่อเทรดกับเงินคือถ้าคุณมองว่าเงินน่ะมันเป็นการเทรดมันเป็นการ exchange อะดังนั้นเงินมันจะเท่ากับ tool มันคือเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณอาจจะแบบซื้อความสบายในบางอย่างได้คุณต้องมองแบบนี้นะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่มาเติมเต็มชีวิตแล้วมันไม่ได้บอกว่าทั้งชีวิตนี้ของคุณน่ะคุณจะไม่มีความสุขเลยถ้าคุณไม่มีเงินเท่านี้ในบัญชีแล้วต่อให้นะวันนั้นถ้าเขามีเท่านั้นในบัญชีนะเขาก็อาจจะยังไม่มีความสุขก็ได้นะใช่ค่ะเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าฉันต้องมีมากขึ้นสิเท่านี้มันยังไม่พอหรอกมันก็กลับไปที่กรอบความคิดที่ของความขาดแคลนแสดงว่าคุณก็แค่อยากจะหาอะไรบางอย่างมาเติมเต็มแสดงว่าข้างในมันอาจจะมีอะไรหรือเปล่าที่เรารู้สึกแบบอย่างที่บอกนะมี inner child หรือมีอะไรที่การที่มีเงินหรือมีทองหรือ abundance หรือความมั่งคั่งหรือการที่ฉันมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันจะทำให้ฉันน่ะเข้าใจปะไม่ต้องทุกข์ทรมานบางอย่างหรือเปล่าในความที่มี inner child ของเราเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องอีกแล้วค่ะต้องมานั่งคิดย้อนกลับไปอีกแล้วว่าความเชื่อเนี้ยมันเริ่มจากเมื่อไหร่กันแล้ววันนี้คุณสามารถมองไปรอบๆข้างอ่ะขอบคุณในสิ่งที่คุณมีทุกอย่างได้แล้วหรือยังถ้าวันนี้เรายังมีเสียงที่พูดอยู่นะยังสามารถทานข้าวเองได้อ่ะยังมีเพื่อนมีสังคมที่รักเราอ่ะสมมตินะเรายังมีที่นอนให้เราได้นอนแค่เนี้ยคุณขอบคุณได้ไหมแล้วเวลาคุณขอบคุณคุณเปลี่ยนคลื่นทันทีแล้วคุณจะสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆที่คุณน่ะอยากจะได้เข้ามาเองโดยที่คุณไม่ได้ไปโฟกัสที่เงินก่อนในเมื่อ EP นี้เป็น EP ที่เริ่มต้นของเดือนสิงหาและเป็น EP ที่เราจะพูดตลอดว่าอะไรที่มันทำแล้วมันดีอะไรที่มันทำแล้วเราไม่ต้องเริ่มจากเงินคุณไม่ต้องมีเงินนะที่คุณจะสามารถมีความมั่งคั่งได้จริงๆหัวใจทั้งหมดของคลิปเนี้ยกำลังจะบอกว่าความมั่งคั่งอยู่รอบตัวเราทุกอย่างเลยค่ะอากาศที่เราหายใจอยู่แค่นี้เราก็มั่งคั่งแล้วเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปวัดความมั่งคั่งที่ตัวเงินตราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็อย่าไปมองที่ผลลัพธ์อย่าไปวัดที่ผลลัพธ์ว่าใครมีอะไรฉันมีอะไรวันนี้ลองเปลี่ยนตัวตนของเราเองก่อนเราเปลี่ยนตัวเองก่อนเปลี่ยนข้างในก่อนเปลี่ยนความคิดความเชื่อแล้วทุกอย่างมันจะออกมาเป็นการกระทำ
ใช่แล้ แล้ว ว ผ พ ลลัพธ์มัน แล้ จะ ว เป พอ ลี่ย กาน รกระทำปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นอย่างที่บอกนะคะ มันคือแบบมันคือ law of attraction อย่างหนึ่งอืด้วย ม คุณอาจจะเริ่มต้นที่ mindset ของคุณก่อน อืใช้ ม visualization ใช้การขอบคุณ อืม ในเมื่อเรามาสายพลังงาน วันนี้ abundance ของพวกเรามีเหมือนกันทุกคน แล้วแต่คนไป แต่ฉันบอกเลยฉันเชื่อว่าทุกคนมีเหมือนกันหมด อีกคุณสมบัติหนึ่งของคนที่แบบว่ามีความ abundance เนี่ย คือนอกจากว่าการที่เขาจะรู้จักการเป็นผู้ให้แล้วเนี่ย อือฮึ ความจริงแล้วเนี่ย เราเคยได้ยินมาว่า การที่เราเป็นผู้รับ รู้จักการเป็นผู้รับด้วยอะ ก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันนะ อืม เพราะว่าบางครั้งอะ บางคนเก่งเรื่องการให้ใช่เปล่า แต่พอที่รู้สึกว่าวันหนึ่งที่เขาจะต้องได้รับอะไรบางอย่าง อย่างเช่น มีคนมอบโอกาสมาให้ ก็จะบอกว่า "ไม่ ฉันไม่คู่ควร" อืม หรือบางคนเขาชม เออ "เฮ้ย วันนี้แต่งตัวสวยจัง" "เออ ไม่ค่ะ ไม่หรอกพี่ ไม่หรอก" อย่างเงี้ย คือไม่ยอมรับ เออ ไม่เป็นผู้รับ แบบเนี้ยคือความบาลันซ์หรือความสมดุลน่ะ เออ ของความ abundance อะ มันก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน ใช่ นะ ก็เพราะว่าเลข 8 อะ เห็นไหม เลข 8 คืออะไรคะ คือถ้าคุณดูดี ๆ มันจะเป็นคล้าย ๆ กึ่ง ๆ หยินหยาง เออ มันคือความบาลันซ์อยู่ในนี้ แล้วการถ่อมตนน่ะ ฉันเข้าใจ คือเราต้องมีการถ่อมตนอยู่แล้ว ไม่ได้บอกว่า แสดงพอฉันมีปุ๊บ แล้วฉันจะต้องโอ้อวด มันไม่ใช่นะ แต่การที่คุณแบบว่าขอบคุณในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณรู้ว่าคุณคู่ควรเหมือนกันที่คุณจะได้รับสิ่งนั้น ถูกต้อง แบบว่า อ้าว ฉันก็เป็นคนใจดีนี่ อืม แล้วทำไมฉันถึงจะไม่เจอคนที่ใจดี แล้วให้โดยไม่หวังผลบ้างล่ะ ใช่ แค่บอกว่าที่ผ่านมาฉันไม่เคยเจอเลยในชีวิตฉันน่ะ ที่ปกติใครมาให้อะไรฉันน่ะ หรือฉันให้อะไรใครไปอะ เขาจะคาดหวังเลยว่าแบบว่า ฉันจะต้องให้อะไรเขากลับหรือเปล่า เป็น scarcity mindset อีกนั่นแหละ ใช่ ก็คือเป็น mindset ที่ว่า อุ๊ย งั้นไม่เอา ฉันไม่รับดีกว่า มาหวังผลอะไรหรือเปล่าเนี่ย? ใช่ แต่ฉันจะบอกว่าโอเคค่ะ คุณให้คนใช่เปล่า ให้ไปเถิด หมายถึงว่าให้แบบรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะถูกต้องแล้ว อืม แต่การให้ของคุณ คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน อืม ให้ในสิ่งที่คุณแบบ เข้าใจเปล่า ให้ได้ที่สุดในเวลานั้นนะ เป็นความตั้งใจดีนะ อืม แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะให้คุณกลับอะ คุณก็ต้องรู้สึกด้วยว่า เฮ้ย แสดงว่า เข้าใจเปล่า ฉันก็คู่ควร ถูกต้อง ในสิ่งนั้น มันจะไม่ใช่ว่าฉันโลภ อืม หรือว่า อุ๊ย ฉันอยากได้ของฟรีหรือเปล่า อืม อ้าว ไม่ใช่ค่ะ ถ้าคุณคิดแบบเนี้ยอย่างที่แนนบอกค่ะ มันก็ไม่บาลันซ์เหมือนกัน อืม abundance เนี่ย โลกใบเนี้ยจะอยู่ด้วยกัน ด้วยการให้แล้วการรับ พวกเราอะคือเอเนอร์จี พวกเราอะเวลาที่เราได้รับอะ คนให้ก็มีความสุขคุณ จริง เออ ถูกต้อง เนี่ยแหละ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย วันเนี้ยที่เราคุยกันก็คือเป็นเรื่องของว่าคุณน่ะจะต้องเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับคำว่า abundance อย่าไปโดนใครที่เขาแบบว่ามาหลอกลวงให้เราคอยแต่ว่าโฟกัสที่ว่า คุณต้องทำแบบนั้นสิ คุณถึงจะ abundance คุณถึงจะร่ำรวย คุณถึงจะมั่งคั่ง ใช่ แล้วคอนเทนต์ตอนเนี้ยมีเยอะค่ะ คอนเทนต์นะใน Social Media เนาะ อืม Influencer อะไรแบบเนี้ย อืม คือต้องดูแบบใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกัน เพราะฉะนั้นอยากให้สรุปอีกสักทีหนึ่งว่า ถ้าวันเนี้ยเราอยากจะเป็นคนที่ abundance อืม เราอยากจะมีความมั่งคั่ง หรือว่าอุดมสมบูรณ์ในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร? คือ mindset อืม เห็นไหม มันจะย้อนกลับมาเรื่องนี้ อืม คือว่าถ้าคุณสามารถเชื่อ คุณต้องเชื่อด้วยนะ แล้วคุณรู้ด้วย แล้วคุณไม่ต้องรู้ค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะมีอยู่แล้ว แต่แค่เราไม่เชื่อว่ามันมี คือเราแค่ไม่เชื่อว่า จริงเหรอ การที่ฉันมีแค่ลมหายใจแค่เนี้ย มันมั่งคั่งได้ยังไงอะ หรือว่าความสามารถของฉันเท่าเนี้ย การศึกษาฉันก็ไม่ได้เท่าคนอื่นเลยอะ แต่วันเนี้ยถ้าคุณมาดูคลิปเนี้ย mindset ของคุณมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คุณแค่ขอบคุณในสิ่งที่คุณมีก่อน เข้าใจไหม คือฉันจะบอกว่าในเมื่อมันไม่ได้เริ่มจากเงินน่ะ ดังนั้นน่ะมันเริ่มจากจิต แล้วอย่างที่เราพูดกันไป EP ก่อนหน้าเนี้ย โลกมายาใบเนี้ยมันคือ mind game ค่ะ มันคือ เนาะ mind ไม่ใช่เรื่อง game จริงอะ abundance อะไรเนี่ย อยากจะบอกเลยว่าก่อนภาษาอังกฤษ abundance อะมีคำอื่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ จริง ถูก แล้ว ต้อ ก่อง นที่จะมากลายมาเป็นความมั่งคั่งอะ คือความมั่งคั่งมันกลายเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สำเร็จรูป เหมือนกินมาม่านูดเดิลอะ ใช่ ๆๆ มั่งคั่งคืออันนี้แหละ เข้าใจเปล่า เหมือนเราซักผ้าแฟบ ใช่ ๆ ล้างจานสไลด์ ใช่ แต่ทั้งนี้ความจริงมันมีอีกมากมายหลายอย่าง มันมีอีกมากมายหลายอย่าง แล้วก็วันเนี้ยอยากจะให้คุณ
ลองคิดดูแล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่คุณมีทุกๆวันแล้วขอบคุณเพราะว่าคุณน่ะมีความมั่งคั่งในแบบที่คุณเป็นแล้วแค่นั้นเองค่ะแล้วเดี๋ยวจักรวาลน่ะจะส่งในสิ่งที่มันมั่งคั่งกว่าเนี้ยมาให้คุณเองแล้วคุณไม่ต้องไปคิดด้วยนะว่าถ้าฉันเป็นคนคิดแบบนี้แล้วแสดงว่าเงินก็ต้องมาหาฉันอีกสิอะถ้าคุณไปคิดแบบนี้เหมือนเดิมค่ะมันจะกลับมาเหมือนเดิมว่าความมั่งคั่งเท่ากับเงินถูกคต้องวามมั่งคั่งมันอาจจะมาในรูปแบบโอกาสสุขภาพดีอืม เข้าใจไหมหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสังคมใหม่ๆของคุณก็ได้ ใช่พวกอืนี้ก็คือมเป็นความมั่งคั่งได้หมดเลยในใช่ชีวิตโชคอะเห็นไหมความมั่งคั่งเขาก็จะจัดสรรแล้วก็จัดเรียงมาเองค่ะแต่คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ของตัวเองก่อนอืมอืมเพราะฉะนั้นวันเนี้ยคือความมั่งคั่งหรือว่า abundance ที่เราคุยกันเนี่ยคือเราอยากให้ตีความเป็นในเชิงที่ว่ามันคือความอุดมสมบูรณ์ใช่ที่เรามีมากกว่าใช่อยากจะให้แบบให้ตีความใหม่อย่าไปแบบให้สูตรสำเร็จว่า abundance เท่ากับมั่งคั่งจริงๆฉันจะอยากจะเปลี่ยนคำนี้เหมือนกันนะใครเป็นแต่เดี๋ยวคนใครเป็นคนใครเป็นคนแบบว่าแปลเนาะแปลหรือว่าเอให้คำนิอยามมันคะหลายคนนะคือมองว่าชีวิตฉันต้อง abundance เนี่ยแล้วหวังผลด้วยนะ อืคือเหมมือนกับว่าฉันจะต้องมาทำสิ่งนี้เพราะว่าฉันจะได้ abundance คือเคยได้ยินแบบหลายๆคนเวลาที่เราไปเจอไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโฟกัสแต่ว่าฉันจะต้อง abundance ฉันจะต้อง abundant อย่างงั้นเงี้ยนี่ขอ insert เข้าเลยค่ะไปดู EP นี้ต่อ7ข้อที่เสกที่บอกว่าเสกแล้วไม่ได้สักที เออนั่นแหละเพราะว่ามันจะวนกลับมาข้อนี้เลยที่คุณเสกไม่ได้อะเป็นเพราะว่าการที่คุณจะมีสิ่งนั้นมันคือส่วนเติมเต็มของคุณแล้วจักรวาลจะให้ในสิ่งที่คุณเป็นถ้าคุณไม่ได้ในสิ่งนั้นคุณต้องโอเคด้วยในคลิปนั้นเราจะบอกแล้วใช่คุณจะต้องตัวตนของคุณณตอนเนี้ยต้องมีความสุขแล้วเติมเต็มภายในจิตใจก่อนนะจักรวาลถึงจะส่งของที่คุณเป็นแบบนั้นน่ะมาให้ได้ อืมดังนั้นน่ะค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณยังเสกเราไม่ได้อะก็ insert คลิปนี้แล้วก็ให้กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งมันจะเข้ากับกฎนี้อย่างที่แนนบอกเลยค่ะเนาะตัวเราเป็นยังไงใช่สิ่งภายนอกก็จะเป็นแบบนั้นนั่นแหละใช่ค่ะหรือว่าอีก EP หนึ่งที่ว่า insert ได้ก็คือ hermetic laws นะอืมกฎจักรวาลที่เก่าแก่คลิปนี้ ที่สุด insert ไปแล้วประมาณ5อัน เพราะว่าทุกอย่างในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันล้อกันหมดมันล้อมักันล้อกันหมดดทุกอย่างมันล้อใช่กันหมดเพียงแต่ว่ามันถูกเอาออกมาพูดถึงแล้วก็ตีความแบบผิดๆถูกๆบ้างอืตีมความไปในคนละแบบบ้างใช่ ตอนนี้เราจะอะไรเงี้ยเริ่มมาแบบ unlock skill กันดีกว่าเนาะเพราะว่ามันคือเรามาเล่นเกมในโลก Matrix หรือโลกมายานี้ และในเมื่อเดือน8เดือนเนี้ยค่ะอยากจะให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยความ abundance แบบ abundance แบบว่าจริงแล้วแบบเวลาเรารู้สึก abundance มันต้องรู้สึกแบบว้าวเขาจะใส่ความรู้สึกแบบ feeling มาด้วยแค่ได้กินข้าวไข่เจียวโอ้ว้าวอะไรก็ได้อะไรก็ได้อุ๊ยวันนี้เพื่อนฉันซื้อแบบเขาจะบ้าชาเย็นมาฝากอุ๊ยของโปรดฉันเลยว้าวหยิบแค่เนี้ยคุณได้ไหมแค่นี้ abundance แล้วค่ะ จริงตื่นเช้า เออ มาได้มีที่นอนมีแอร์เย็นมีพัดลมมีอะไรพวกนี้ก็ใช่ คือ เหมือนพี่รุธไง abundance พี่รุธบอกว่าเฮ้ยพี่รุธจะทำต้มมะระมาให้ฉัน ว้าวแค่นี้ฉันดีใจมากกูดีใจไปแล้วทั้งวันจะได้กินของที่ชอบแค่ เอ เนี้ยอคือแค่เนี้ยมันว้าวได้ไหมล่ะ มันว้าวได้แล้วค่ะจริงเออจริงก็คือเรียกได้ว่า EP นี้ค่อนข้างแบบว่าอธิบายคำว่า abundance ได้อย่างแบบสมบูรณ์มากค่ะๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ได้ฟังคลิปนี้ของพวกเรานะคะคุณอาจจะมีมุมมองของคำว่า abundance ที่เปลี่ยนไปแล้วไม่แน่ค่ะบางทีถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองหรือว่าความเข้าใจในคำนี้นะคะชีวิตคุณก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และในวันนี้นะคะพวกเรา2คนนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องเรามาโดยตลอดนะคะกด subscribe นะคะหรือว่าหลายๆคนนะคะที่มีเริ่มกด subscription นะคะเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกด้วยกันแล้วต้องขอพูดนิดนึงเรื่องของการสมัครสมาชิกนะคะเพราะว่าตอนนี้ช่อง Bobby Percy ของเรานะคะมีการเปิดรับสมัครสมาชิกนะคะ2ระดับด้วยกันค่ะในระดับแรกนะคะก็คือ The Explorer นะคะคุณสามารถสนับสนุนค่ามัทฉะ นะคะค่ากาแฟ หรือว่าค่าน้ำค่าไฟนะคะเป็นพลังงานพลังใจให้กับทีมงานของพวกเราได้นะคะแล้วก็ในระดับที่2นะคะคือ The Truth Seeker นะคะคุณสามารถสมัครสมาชิกโดยที่สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับฟังนะคะคลิปดีๆแบบนี้นะคะก่อนใครรวมถึงนะคะเราจะมีการไลฟ์พูดคุยนะคะกันในสมาชิกชุมชนตรงนั้นด้วยแล้วก็อาจจะมีการนำสมาธิในบางครั้งนะคะแล้วก็รวมถึงคลิปหรือว่าเรื่องราว EP ต่างๆที่อาจจะค่อนข้างลึก
ลงไปหรือบางทีมันอาจจะไม่อยากจะใช้คำว่าลึกเลย แต่ว่าอาจจะมีบางเรื่องที่พูดแล้วอะค่ะ บางทีเรายังอยู่ในโลกมายา เราก็จะต้องแบบรักษาช่องของเราไว้ด้วยว่าพูดไปแล้วมันปลอดภัยหรือเปล่า ใช่ค่ะ คืออาจจะเป็นเรื่องราวที่โอเค เราอยากจะให้คนที่พร้อมที่จะเข้ามาพูดคุยกับเราจริง ๆ หรือว่าพร้อมที่อยากจะร่วมค้นหาความจริงไปกับเราแบบว่าจริงๆอยู่ในคอมมูนิตี้เดียวกันแบบสนับสนุนกันแล้วให้กำลังใจกันแล้วโตไปด้วยกันเนาะมันก็จะเป็นแบบอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาดีกว่าพูดอย่างนั้นค่ะฉะนั้นก็คือสามารถกด subscription ได้ในเลเวลของ The Truth Seeker นะคะหรือว่าผู้ค้นหาความจริงนั่นเองค่ะใช่ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา2คนไปก่อนแล้วขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆ Super Thanks นะคะทุกคำขอบคุณนะคะทุกการสนับสนุนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ